สวัสดีค่ะวิดีโอนี้จะสอนร้อยลูกปัดเป็นรูปตะกร้าจิ๋วนะคะเป็นรูปตะกร้าเล็กๆน่ารักค่ะมีน้องท่านหนึ่งแนะนำมานะคะบอกว่าสอนทำตะกร้าจิ๋วหน่อยครับมันน่ารักดีแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงก็เดี๋ยวมาสอนทำทีละขั้นตอนเลยนะคะรูปฝั่งซ้ายใช้8มิลทำค่ะขวาคือ6มิลนะคะเราใช้ลูกปัดใหญ่ขึ้นรูปทรงก็จะใหญ่ตามนะคะแต่วิดีโอนี้จะสอนใช้6มิลทำนะคะเอ็นใช้เบอร์30ก็ได้35ก็ได้นะคะเริ่มต้นค่ะให้เราร้อยลงมาทั้งหมด6เม็ดนะก็คือเราจะทำเป็นวงกลม6ค่ะสวนเม็ดบนสุดลงมาเลยนะคะเนี่ยค่ะก็จะออกมาเป็นวงกลม6แบบนี้นะคะเริ่มต้นใส่ทางซ้าย3เม็ดค่ะแล้วก็สวนเม็ดที่3ลงมาค่ะก็จะออกมาเป็น4นะคะเส้นทางขวาให้เราร้อยสอดเอ็น1ค่ะจากนั้นใส่ทางซ้าย2สวนเม็ดที่2ลงมานะคะเมื่อสวนลงมาเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1เม็ดเสมอนะคะจากนั้นก็ใส่ซ้าย2เหมือนเดิมสรุปก็คือแถวนี้ใส่2เม็ดทางซ้ายนะคะเส้นทางขวาจะร้อยสอดเอ็น1เม็ดทุกครั้งเมื่อสวนลงมานะคะใส่2เม็ดสวนลงมาขวาสอดเอ็น1เราจะทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆค่ะทำวนไปจนรอบวงกลม6นะวงกลมมาบรรจบตรงนี้ให้เราร้อยสอดเอ็น2ค่ะแล้วเราจะใส่แค่1เม็ดค่ะสวนลงมาเลยนะคะเนี่ยค่ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปเราจะขึ้นแถวใหม่นะคะใส่ทางซ้ายลงมา4เม็ดค่ะเล่นสียังไงก็ได้นะคะเราจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้แล้วแต่เราชอบนะคะเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็น1ค่ะเมื่อสวนลงมาซ้ายใส่3นะคะตรงนี้สวนลงมาแล้วขวาก็ร้อยสอดเอ็น1สรุปก็คือแถวนี้จะทำเป็นวงกลม5ทุกวงนะคะด้วยการใส่ทางซ้าย3เม็ดตลอดนะคะใส่3เม็ดสวนลงมาขวาร้อยสอดเอ็น1เม็ดทุกครั้งเราจะทำแบบนี้ไปจนรอบวงค่ะอันนี้ใช้โทนสีชมพูอ่อนกับชมพูเข้มนะคะใส่3เม็ดสวนลงมาพอถึงตรงนี้วงกลมจะมาบรรจบกันตรงนี้ละเส้นทางขวาปกติจะร้อยสอดเอ็น1ตรงนี้จะร้อยเพิ่มมาอีก1เป็นร้อยสอดเอ็น2นะคะแล้วก็ใส่แค่2เม็ดลงมานะคะมัดซะหน่อยนะคะลายจะได้แน่นๆนะคะถ้ามัดแล้วเราต้องร้อยย้ายเอ็นมาทางซ้ายให้ร้อยไป1ทางขวาร้อยไป1นะปมที่เรามัดให้ดึงแอบเข้าไปด้านในค่ะเนี่ยค่ะก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะต่อไปให้ใส่ขวา1ซ้าย1ค่ะ
แล้วก็ใส่5มิล6เม็ดลงมานะคะถ้าไม่มี5มิลเราก็ใช้6มิลก็ได้นะคะแล้วก็ไปร้อยกับฝั่งตรงข้ามค่ะก่อนจะร้อยเราจะใส่ข้างละ1เม็ดลงมาก่อนนะร้อยฝั่งตรงข้ามหาจุดกึ่งกลางให้พอดีกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะเสร็จแล้วก็มัดเลยเอ็นทั้ง2เส้นเราก็ร้อยเก็บเอ็นค่ะดึงปมที่มัดแอบเข้าไปนิดนึงก็จะดูสวยงามหน่อยนะคะแล้วก็ร้อยซิกแซกไปมาถ้าอยากให้ได้ลายแน่นๆสวยๆจังหวะตรงนี้ค่ะเราร้อยไปมาหลายๆรอบหน่อยนะคะมันก็จะได้ลายออกมาแน่นๆนะคะได้แล้วค่ะตะกร้าจิ๋วน่ารักจะเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้คือใช้6มิลดูจากฝ่ามือที่ถือก็คือเล็กๆนะคะถ้าเราใช้8มิล10มิลหรือ12มิลมันก็จะยิ่งใหญ่ตามนะคะอย่างชิ้นนี้คือใช้8มิลค่ะชิ้นฝั่งซ้าย8มิลฝั่งขวาคือ6มิลนะคะเดี๋ยวมาติดตามดูว่าคลิปหน้าจะสอนทำอะไรนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ